ซานตาริตากวมหรือดินแดนกวมแห่งสหรัฐกำลังรบพ้นทะเลจากออสเตรเลียแคนาดานิวซีแลนด์และ The United States ได้จัดพิธีเปิดงานสำหรับการฝึกซ้อมของหน่วยทำลายสรรพาวุธวัตถุระเบิดภายใต้รหัส Hydra Craft 19 สิงหาคม Hydra Craft เป็นการซ้อมรบ4ฝ่ายที่ดำเนินการโดยเหล่ากาลาสีกว่า100 นายจากออสเตรเลียแคนาดานิวซีแลนด์และกำลังรบที่ปฏิบัติการทางน้ำกองทัพเรือสหรัฐความมุ่งหมายของการฝึกซ้อมคือเพื่อเตรียมการเข้าสมทบของกำลังรบชุดถอดทำลายอำมพันธ์ EOD เพื่อปฏิบัติงานในฐานะกองกำลังพันธมิตรที่บูรณาการมีความสามารถและมีศักยภาพพร้อมตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงและสภาพแวดล้อมทางทะเลที่มีความซับซ้อนในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกสภาพแวดล้อมการปฏิบัติงานกำลังเปลี่ยนแปลงและภัยคุกคามยังคงเพิ่มขึ้นและมีความซับซ้อนมากขึ้นแคปเทนออสการ์โรฮาสผู้บังคับการ EOD Group 1 กล่าวเป็นเรื่องเหมาะสมที่จะดำเนินการ Hydra Craft ที่กวมเกาะกวมไม่ใช่ดินแดนแปลกหน้าต่อการทำสงครามและการฝึกฝนในสนามรบทั้งอดีตและในอนาคตจะช่วยเตรียมกองกำลังของเราให้พร้อมสำหรับความท้าทายในอนาคตได้ดีขึ้นตามคำกล่าวของโรฮัส Hydra Craft จะเปิดโอกาสแก่กองกำลังทหารของประเทศหุ้นส่วนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องในการฝึกและเพิ่มพูนทักษะของพวกเขาดังนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าพลเมืองของออสเตรเลียแคนาดานิวซีแลนด์และอเมริกาจะส่งต่อเสรีภาพที่พวกเขามีในปัจจุบันไปยังคนรุ่นต่อไปเรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ต้อนรับพันธมิตรและเพื่อนชาวต่างชาติของเราสำหรับการเปิดฉากการฝึก Hydra Craft 2019 Navato Commander Andrew Cook ผู้บังคับการ EOD Mobile Unit 5 การฝึกซ้อมครั้งนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษในการแบ่งปันยุทธวิธีเทคนิคและขั้นตอนต่างๆร่วมกับทรัพย์สินทางทะเลและทางอากาศแบบบูรณาการซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสู้รบร่วมของเราในระหว่างการฝึกซ้อมกองกำลังจะรวมกันเพื่อฝึกสมรรถนะในปฏิบัติการรบนอกประเทศรวมถึงการเข้าตรวจขึ้นเรือค้นหาและยึดเรือต้องสงสัย FBSS เทคนิคการแทรกซึมทางบกและทางทะเลปฏิบัติการทำลายวัตถุระเบิดร่วมความชำนาญอาวุธปืนเล็กปฏิบัติการต่อต้านระเบิดแสวงเครื่องและปฏิบัติการดำน้ำการคุ้มครองกำลังรบต่อต้านการก่อการร้ายบุคลากรที่เป็นตัวแทนของกองทัพสหรัฐได้แก่หน่วยถอดทำลายวัตถุระเบิดที่ 5 Explosive Ordnance Disposal Mobile Unit 5 กองเรือลำน้ำชายฝั่ง Coastal Riverine Squadron 2 ถูกบรรจุมอบ Coastal Riverine Group 1 3 Marine Expeditionary Forces กำลังรบพ้นทะเลที่ 3 ฝูงบินวิศวกรรมโยธาที่ 36 36 Civil Engineering Squadron และฝูงบินรบทางทะเลเฮลิคอปเตอร์ที่ 25 Helicopter Sea Combat Squadron 25 US 7 Fleet ทัพเรือที่ 7 ของสหรัฐมอบการรักษาความปลอดภัยควบคู่ไปกับพันธมิตรและหุ้นส่วนทั่วทั้งอินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้างในฐานะทัพเรือที่ประจำการเข้าวางกำลังส่วนหน้าที่ใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐทัพเรือที่ 7 ประจำการเรือรบและเรือดำน้ำประมาณ 50-70 ลำและเครื่องบิน 140 ลำพร้อมลูกเรือประมาณ 20,000 นายเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมในซานตาริตากวมกำลังรบพ้นทะเลจากออสเตรเลียแคนาดานิวซีแลนด์และสหรัฐอเมริกาเสร็จสิ้นการฝึกซ้อม Hydra Craft 2019 ในระหว่างการฝึกซ้อม EOD Hydra Craft อย่างเป็นทางการทีมงานของเราได้รวบรวมการฝึกซ้อมระดับหน่วยที่มีความสมจริงสูงและการแลกเปลี่ยนหลายยุทธวิธี Commander Andrew Cook ผู้บังคับการ EOD Mobile Unit 5 กล่าวคุณภาพของการฝึกต้องขอบคุณการทำงานอย่างขยันขันแข็งของหน่วยผู้วางแผนซึ่งเริ่มกำหนดรูปแบบกิจกรรมนี้กว่า1 ปีที่แล้วเรากำลังรอคอยที่จะสร้างความสำเร็จนี้ต่อไป
การดูแลสิ่งแวดล้อมยังมีบทบาทในการวางแผนและการดำเนินการฝึกซ้อมโดยใช้มาตรการป้องกันหลายประการเพื่อปกป้องทรัพยากรทางทะเลนอกจากนี้ในระหว่างขั้นตอนการวางแผนของการฝึกซ้อมกิจกรรมการฝึกทั้งหมดจะยุติลงหากพบเห็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลหรือสิ่งมีชีวิตทางทะเลที่สำคัญอื่นๆในพื้นที่ตัวอย่างที่ใหญ่ที่สุดของการดูแลสิ่งแวดล้อมคือวิธีที่เราต้องจัดวางชายหาดสำหรับวางไข่เต่าทะเล Lieutenant เรือเอกดอลตันคิง EOD Mobile Unit 5 หัวหน้าผู้วางแผน Hydra-Craft กล่าวทุกครั้งที่เราใช้ชายหาดบนเกาะเราจะให้นักสิ่งแวดล้อมมาตรวจสอบการวางไข่เต่าทะเลก่อนและหลังวิวัฒนาการตามที่เรือเอก Lieutenant Michael Hutchison นายทหารปฏิบัติการชุดนักประดาน้ำ Australian Clearance Diving Team 1 กล่าวเขาเชื่อว่าการสามารถสังเกตผู้ปฏิบัติงานจากประเทศพันธมิตรแต่ละประเทศในขณะที่พวกเขาก้าวผ่านวิวัฒนาการการฝึกที่แตกต่างกันเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในการดำเนินการ Hydra-Craft 2019 ส่วนที่ฉันชอบที่สุดของการฝึกซ้อมคือการมีส่วนร่วมกับนายทหารช่างเทคนิค EOD ของประเทศหุ้นส่วนทั้งหมดและเรียนรู้วิธีปฏิบัติงานของพวกเขา Lieutenant Michael Hutchison กล่าวการสร้างความสามารถในการทำงานร่วมกันและการเรียนรู้ว่าคนอื่นๆดำเนินงานอย่างไรเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเรา EOD Mobile Unit 5 ทำหน้าที่เป็นผู้นำการฝึกนี้ได้อย่างดีเยี่ยมพวกเขาทำให้มันง่ายมากสำหรับเราที่จะไปไหนมาไหนและได้รับประโยชน์สูงสุดจากการฝึกซ้อมตลอดการฝึกซ้อมกองกำลังพันธมิตรได้บูรณาการและฝึกฝนสมรรถนะในปฏิบัติการนอกประเทศของขอบเขตที่ขยายตัวกว้าง EOD Mobile Unit 5 ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บังคับการหน่วยกองบัญชาการกองกำลังรบพ้นทะเลกองทัพเรือแปซิฟิกซึ่งเป็นกองกำลังเฉพาะกิจพ้นทะเลหลักที่รับผิดชอบในการวางแผนและดำเนินปฏิบัติการลำน้ำชายฝั่ง Coastal Riverine Operations ชุดทำลายวัตถุระเบิดนักดำน้ำการช่างและการก่อสร้างใต้น้ำในพื้นที่ปฏิบัติการทัพเรือที่ 7 ของสหรัฐอเมริกาชื่อผู้สัมภาษณ์เรียงตามที่ปรากฏ Lieutenant เรือเอก Michael Hutchison จากชุดนักประดาน้ำ Australian Clearance Diving Team 1 Chief Warrant Officer 2 Charles Gegenheimer กองพลนาวิกโยธินที่ 3 ชุดถอดทำลายอำมพันธ์หมวด 1 Explosive Ordnance Disposal First Platoon และเรือเอก Lieutenant Dalton King Explosive Ordnance Disposal Mobile Unit 5 Commander Task Force 75 U.S. Navy Video by Mass Communication Specialist Second Class Kelsey Adams Story by Petty Officer Second Class Kelsey Adams Petty Officer Second Class Hazen Monero Garcia เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์